เราจะขึ้นเรือเพื่อไปชมเกาะทั้ง4ที่อยู่ในทะเลสาบโทยะกันแล้วล่ะค่ะซึ่งท่าเรือที่เราจะไปขึ้นนั้นนะคะก็ไม่ได้ไกลจากโรงแรมที่เราอยู่กันเลยค่ะสามารถเดินไปได้นะคะคุณผู้ชมชิลๆไม่เกิน10นาทีแต่ใครมาก่อนเวลาแล้วก็หาซื้อของกินจากร้านสะดวกซื้อหน้าโรงแรมก็ได้ค่ะเพราะบอกเลยนะคะว่าสวนที่หน้าท่าเรือนั้นชิลมากๆแหมว่าแต่ว่าชิลไม่ชิลแล้วก็ดูท่าก่อซองของเราก่อนสิคะคุณผู้ชมเกาะทั้งหมดนะคะจะมีชื่อตามรูปร่างของเกาะโดยเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตรงกลางทะเลสาบนั้นนะคะเขาจะมีชื่อเรียกกันตรงๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมว่านากาจิมะที่แปลว่าเกาะตรงกลางซึ่งเป็นเกาะที่เกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อประมาณ 50,000 ปีที่ผ่านมาและยังทำให้เกิดเบนเทนจิมะมันจูชิมะคันนนชิมะที่ชาวเผ่าไอนุนั้นมีความเชื่อกันว่ามีเทพสถิตอยู่และเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะซึ่งบนเกาะนากาจิมะนั้นจะมีกวางอาศัยอยู่มากมายค่ะจนเกิดปัญหากันขึ้นเพราะจำนวนกวางที่มากจนเกินไปนั่นเองทำให้ต้องมีการควบคุมปริมาณของกวางนะคะและด้วยความใหญ่โตของเกาะนากาจิมะนี้เองทำให้มีเรือมาจอดแวะให้ผู้โดยสารลงไปเดินเล่นกันบนเกาะได้อีกด้วยนะคะแต่ดูท่าทางกอซังของเราท้าจะไม่ไหวแล้วล่ะค่ะไม่รู้ว่าหลังจากขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยต้องให้กอซังไปเติมของหวานเพิ่มพลังกันสักหน่อยนะคะจะได้มีแรงพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมารอชมโชว์เด็ดๆกันดีกว่าค่ะซึ่งโชว์นี้นะคะก็เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของประชาชนที่อาศัยอยู่รอบทะเลสาบโทยะมาช่วยกันคิดช่วยกันจัดเพื่อเป็นการสร้างจุดขายให้กับท้องถิ่นของตัวเองค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะมีบอกเลยค่ะว่ารายการของเรานั้นโชคดีมากจริงๆเพราะได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษให้ขึ้นไปถ่ายทำนะคะบนพื้นที่ของโรงแรมที่ไม่เคยให้ใครนั้นขึ้นไปเลยละค่ะ